สวัสดีค่ะคินเพื่อชีวิตที่ยืนยาวและยั่งยืนค่ะสวัสดีพี่เพื่อนที่รักทุกท่านนะคะวันนี้เราก็ถือกันว่ากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงของ Healthy Talk ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะมาคุยเกี่ยวกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับสุขภาพเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพเคล็ดลับในการเลือกอาหารเพื่อสุขภาพหรือเคล็ดลับในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนั่นเองเหมาะกับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานวัยผู้สูงอายุหรือแม้กระทั่งวัยทองนั่นคือที่มาที่ไปของหัวข้อที่เราจะมาคุยกันมาไลฟ์กันนะคะวันนี้ก็เช่นกันนะคะแต่ก่อนที่คุณหลีจะไปสาระน่ารู้นะคะวันนี้ขออนุญาตแสดงความยินดีแล้วก็ขอบพระคุณพี่เพื่อนทุกท่านนะคะที่มากดไลค์กดแชร์กันในเพจของ kin.co.th แล้วก็มีเรื่องข่าวดีที่สำคัญมากๆก็คือว่าทางแบรนด์คินนะคะอาหารเสริมคินเนี่ยได้ก็คว้ารางวัลชนะเลิศนะคะในงานประกวดนวัตกรรมอาหารเสริมแล้วก็เป็นแบรนด์แรกนะคะจากหน่วยงานของทีเซลนะคะชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่าทีเซลชื่อภาษาไทยว่าศูนย์ความเป็นเลิศชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชนนะคะทางแบรนด์ของคินก็ได้คว้ารางวัลชนะเลิศในหัวข้อของนวัตกรรมอาหารเสริมถังเช่าทิเบตแท้แล้วก็สปอร์ลินจือ MG2 นะคะก็เป็นความปรับปรื้นให้กับทีมงานแล้วก็ต้องขอบพระคุณทีมงานทุกท่านนะคะที่มุ่งมั่นที่จะพยายามแล้วก็คอนเทนต์ต่างๆข้อมูลต่างๆนะคะก็พยายามพิชชิ่งนะคะกว่าที่เราจะจากพี่เพื่อนทราบไหมคะจากร้อยแบรนด์นะคะเหลือ50แบรนด์จาก50แบรนด์เหลือ25แบรนด์จาก25แบรนด์เหลือเพียงแค่17แบรนด์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางคินก็เป็นหนึ่งในผู้ชนะเหล่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่สำคัญด้วยนะคะได้รางวัลมาเราก็พยายามที่จะก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งในเรื่องของ Researchนะคะแล้วก็ Development R&D นั่นเองนะคะค้นคว้าในเรื่องของวิจัยในเรื่องของอาหารเสริมที่มีส่วนผสม ingredient ที่มีความเข้มข้นนะคะในเรื่องของ active compound ที่มีความเข้มข้นต่อร่างกายนะคะทางเราก็ทั้งทีมดรนะคะจาก Biotech ก็ดีนะคะทางทีมดรจากไบโอของไต้หวันหรือแม้กระทั่งทางโครงการสวนเกษตรเมืองงายต่างๆนะคะก็ถือว่าเราเนี่ยได้ร่วมวิจัยกันแล้วก็ร่วม development พัฒนาในเรื่องของสูตรต่างๆในอาหารเสริมของแบรนด์คินนะคะพี่เพื่อนท่านใดที่ได้ทานอยู่ก็ได้มั่นใจได้ว่าสิ่งที่เราทานอยู่ทุกวันที่ฟังกุลีไลฟ์อยู่เนี่ยมาถูกทางแล้วนะคะก็คือเป็นสมุนไพรที่ปลอดภัยกับร่างกายและที่สำคัญก็คือว่าเห็นผลชัดเจนมีงานวิจัยรองรับแล้วก็มีรางวัลจากทีเซลรองรับในครั้งนี้ด้วยนะคะก็ถือพูดได้เต็มปากเลยนะคะว่าเป็นแบรนด์เดียวที่เป็นนวัตกรรมอาหารเสริมในเรื่องของถังเช่าแล้วก็สปอร์ลินจือMG2 ของคินนะคะโอเควันนี้นะคะเราก็มาคุยในเรื่องที่ใกล้ตัวนะคะใกล้ตัวแล้วก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นเจอกันเยอะมากนะคะในหัวข้อนะคะในหัวข้อวันนี้ลืมใส่ไททอลไปนิดนึงนะคะในหัวข้อวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในเรื่องของ6สัญญาณหลอดเลือดสมองตีบนะคะสั้นๆง่ายๆก็คือ6สัญญาณในเรื่องของโรคสโตรกนั่นเองนะคะเป็นอะไรที่อันตรายถึงแก่ชีวิตแล้วก็เป็นอะไรที่ต้องมีสัญญาณเตือนนะคะเขาไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะคะต้องมีสัญญาณเตือนว่าโรคต่างๆเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะก่อนที่เราจะลงลึกไปในรายละเอียดคุณลีก็ขออนุญาตเปิดอีกหนึ่งช่องทางนะคะเพื่อได้ทราบว่าพี่เพื่อนท่านใดได้เข้ามาทักทายกันนะคะก็ฝากขอบพระคุณพี่เพื่อนทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับเพจของ kin.co.th ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะค่ะในเรื่องของ6สัญญาณเตือนนะคะในเรื่องของ6สัญญาณเตือนหลอดเลือดสมองตีบนะคะหรือว่าในภาษาอังกฤษเรียกว่าโรคสโตรกนะคะต้องขอยอมรับว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนในปัจจุบันหรือแม้กระทั่งคนกรุงเทพต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเร่งรีบนะคะขาดการออกกำลังกายนะคะขาดการทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดความเครียดก็ง่ายอ้วนก็สะสมนะคะวันนี้ก็เพิ่งลงโพสต์ไว้นะคะว่าโรคอ้วนลงพุงนะคะไปดูในวิดีโอเป็นการ์ตูนได้นะคะก็มีคนไปกดแชร์กันเยอะมากเลยนะคะในเพจของ kin.co.th นะ
โอเคกลับมาเรื่องในส่วนของโรคสโตรกนะคะก็คือมีความเครียดขาดการออกกำลังกายทานอาหารก็เร่งรีบไม่ครบ5 หมู่นะคะเสี่ยงมากที่สุดของการเกิดเป็นโรคสโตรกหรือหลอดเลือดสมองตีบนะคะส่วนใหญ่มักมีอาการเฉียบพลันไม่ทันจะตั้งเนื้อตั้งตัวเลยหากถึงมือแพทย์ช้านะคะก็อาจจะเป็นอัมพาตเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้พี่เพื่อนทราบไหมคะว่าคำว่าสโตรกเนี่ยแปลว่าอะไรนะคะคำว่าสโตรกเนี่ยหมายถึงเนื้อสมองตายเพราะขาดเลือดไปเลี้ยงสมองเป็นระยะเวลานานเกินไปตามรายงานของสมาคมแพทย์ไทยเนี่ยจัดว่าโรคหลอดเลือดสมองตีบหรือสโตรกเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้ตายหรือพิการอันดับต้นๆของประเทศเลยทีเดียวเมื่อเราทราบอย่างนี้เนี่ยเรามาดูกันซิว่าสัญญาณเตือนที่เมื่อกี้คุณหลีได้เกริ่นมาแล้วเนี่ยสัญญาณเตือนของหลอดเลือดสมองตีบเนี่ยมีอะไรบ้างมี6สัญญาณเตือนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะพี่เพื่อนใดที่มาฟังคุณหลีย้อนหลังก็สามารถกดเลิฟกดไลค์กดแชร์ได้นะคะหัวข้อนี้น่าจะเป็นหัวข้อที่เกิดขึ้นกันเยอะมากนะคะข้างบ้านก็เกิดนะคะคนขับรถหลีเองก็เกิดขึ้นมาแล้วนะคะแต่ตอนนี้เขาดีขึ้นมากๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นภัยเงียบจริงๆนะคะเป็นสาเหตุทำให้เกิดการตายหรือพิการได้อันดับต้นๆของประเทศเลยทีเดียวนะคะ6สัญญาณเตือนมีอะไรบ้างเดี๋ยวคุณหลีจะพาไปนะคะสัญญาณที่1ก็คือสัญญาณในเรื่องของความเครียดนะคะความเครียดนะคะข้อนี้เป็นอันดับ1ของทุกๆโรคนะคะปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานนะคะโรคความดันโลหิตสูงนะคะโรคในเรื่องของต่างๆนะครับส่วนใหญ่95-99%เนี่ยเกิดจากความเครียดนะคะเพราะปกติแล้วเนี่ยร่างกายเราจะทำงานอย่างสมดุลแต่เมื่อความสมดุลนั้นผิดปกติไปจะมีอาการเครียดเกิดขึ้นแทนที่และเมื่อร่างกายเราเสียเลือดภายในสมองเกิดขึ้นนะคะสิ่งที่ตามมาคืออะไรทราบไหมคะพี่เพื่อนๆสิ่งที่ตามมาก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้และควรรีบปรึกษาแพทย์เพราะนั่นเป็นสัญญาณของโรคหลอดเลือดสมองตีบนั่นเองนะคะสัญญาณที่1ก็ไปละว่าความเครียดสัญญาณที่2ก็คือตาพร่านะคะปัญหาของตาพร่าก็คือตาข้างใดข้างหนึ่งมองไม่เห็นมองไม่ชัดเพราะอะไรเพราะว่าสมองได้รับการกระทบกระเทือนจากการเป็นโรคเส้นเลือดในสมองแตกจะทำให้เกิดปัญหาการมองไม่เห็นในสายตาข้างใดข้างหนึ่งเพราะตาทั้งสองข้างมีความจำเป็นหรือว่ามีจุดศูนย์กลางนะที่จะมองภาพในแห่งเดียวกันและเพราะว่าเส้นเลือดโลหิตแตกในสมองเนี่ยจะเป็นสาเหตุให้มองเห็นภาพซ้อนได้ด้วยนะคะเป็นสาเหตุให้มองเห็นภาพซ้อนได้ด้วยหากสายตามีความผิดปกติเกิดขึ้นมองเห็นเพียงแค่ข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุของโรคหลอดเลือดสมองตีบควรรีบปรึกษาแพทย์นะคะสัญญาณข้อที่2ไปแล้วสัญญาณข้อที่3นะคะแขนขาอ่อนแรงอันนี้ชัดมากนะคะอยู่ๆแขนขาอ่อนแรงก็คือรู้สึกจะไม่มีแรงเดินไม่ไหวยกของไม่ไหวนะคะอันนี้คือคนขับรถก็บอกมานะคะก่อนหน้านั้นเมื่อปีที่แล้วเขาเป็นคนขับรถของหลีเป็นมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะอันตรายด้วยนะคะสัญญาณที่3ก็คือแขนขาอ่อนแรงนะคะอาจจะเป็นเช่นเดียวกับการมองเห็นเพียงแค่สายตาเพียงแค่ข้างใดข้างหนึ่งสโตรกเนี่ยพี่เพื่อนๆทราบไหมคะว่าสโตรกนี่จะทำให้การทำงานของสมองผิดปกติที่เกิดอาการแขนขาด้านใดด้านหนึ่งหรือแม้กระทั่งชาทั้งสองข้างสังเกตว่าจะไม่หายนะคะจะไม่หายเพียงแค่ 1-2 นาทีก็ยังไม่หายนะคะคือพูดง่ายๆก็คือยังเป็นอาการชาต่อเนื่องนะคะแสดงให้เห็นชัดว่าเส้นเลือดในสมองอาจผิดปกติควรรีบปรึกษาแพทย์นะคะข้อที่4ก็คือพูดติดขัดนะคะพูดติดขัดเมื่อสมองด้านใดด้านหนึ่งได้รับการกระทบกระเทือนนะคะในสมองในสมองแตกเนี่ยย่อมส่งผลต่อการทำงานการสมดุลในการพูดจานะคะสังเกตได้จากว่าปากด้านใดด้านหนึ่งเบี้ยวนะคะปากด้านใดด้านหนึ่งเบี้ยวมีน้ำลายไหลออกมามีปัญหาในเรื่องการพูดนะคะนั่นเป็นสัญญาณว่าสมองนะคะไม่สามารถที่จะตอบสนองต่อการพูดและเส้นประสาทในการรับผิดชอบการพูดได้นะคะทีนี้ต้องปรึกษาแพทย์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นปากเบี้ยวเป็น1ในสัญญาณของสโตรกอันนี้พี่เพื่อนหลีมั่นใจว่าพี่เพื่อนทราบแล้วนะคะสัญญาณตัวนี้
สัญญาณที่ 5 ก็คือคิดสับสนนะคะคิดสับสนนะคะสับสนในด้านของความคิดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคเส้นเลือดในโลหิตสมองนี้เป็นส่วนหนึ่งของการที่สมองเนี่ยขาดออกซิเจนนะคะขาดออกซิเจนนะคะจะมีปัญหาในเรื่องของการอธิบายความรู้สึกของตัวเองเนี่ยให้คนอื่นได้เข้าใจอธิบายไม่ได้นะนั่นเป็นสัญญาณที่บอกว่าเราอาจจะมีในเรื่องของเส้นเลือดในสมองแตกนะคะสัญญาณที่ 6 สัญญาณสุดท้ายแล้วนะคะปวดศีรษะรุนแรงมากนะคะปวดศีรษะรุนแรงมากระหว่างที่เส้นเลือดในสมองแตกนะคะพี่เพื่อนทราบไว้จำไว้เลยนะคะระหว่างที่เส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยหรือมีการอุดตันนะคะการทำงานของเส้นเลือดในสมองเนี่ยบางส่วนจะทำให้เกิดอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงควรรีบปรึกษาแพทย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่คุณหลีได้กล่าวมาทั้งหมด6สัญญาณนะก็คือ6สัญญาณของสโตรก6สัญญาณของหลอดเลือดสมองตีบนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่สัญญาณที่อยู่เราพึงสังเกตตัวเราเองได้ปากเบี้ยวไปข้างหนึ่งนะคะตาพร่าก็ดีนะคะหรือความเกิดแรกเริ่มเลยเกิดจากความเครียดต่างๆนะคะแขนขาอ่อนแรงนะคะอันนี้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่เป็นสัญญาณของโรคสโตรกนั่นเองนะคะก็คิดว่าวันนี้น่าจะเป็นสาระน่ารู้ที่สำคัญแล้วก็เกิดขึ้นเยอะมากในสังคมปัจจุบันเพราะว่าเป็นสังคมที่เร่งรีบนะคะทานอาหารไม่ครบ5 หมู่ขาดการออกกำลังกายและที่สำคัญก็เกิดความเครียดสะสมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่ก็ฝากพี่เพื่อนๆช่วยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพราะว่าสุขภาพเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะเงินก็ไม่สามารถที่จะซื้อสุขภาพที่ดีกลับคืนมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสุขภาพที่ดีต้องสร้างด้วย2 มือเรานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากพี่เพื่อนท่านใดที่มาฟังคุณหลีย้อนหลังก็ฝากกดเลิฟกดไลค์กดแชร์ได้เช่นกันนะคะแล้วก็ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนทุกท่านที่ติดตามในเพจของ kin.co.th นะคะสังเกตได้จากนะคะกดไลค์กดแชร์กันเยอะมากนะคะในส่วนของสาระน่ารู้ใน Facebook นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆนะคะบางคอนเทนต์อย่างเมื่อเช้านี้ได้โพสต์ในเรื่องของการ์ตูนนะคะในเรื่องของโรคอ้วนนะคะปัญหาของโรคอ้วนต่างๆทำเป็นการ์ตูนเพียงแค่2 นาทีก็ได้รับความนิยมและก็ได้รับการตอบรับมากมายต้องขอบพระคุณมากๆด้วยนะคะก็วันนี้ก็คิดว่าประมาณนี้ก่อนละกันนะคะคอนเทนต์ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อุบไว้ก่อนละกันแต่ก็เห็นแล้วว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเช่นกันแล้วก็อย่างที่คุณหลีมาไลฟ์กันทุกวันพุธก็จะเป็นอะไรที่อยู่ใกล้ตัวสามารถฟังคุณหลีแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะคะขอกราบขอบพระคุณพี่เพื่อนทุกท่านนะคะพบกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ